ควรเติมเน็ตนะแต่เน็ตผมควรเติมเลยครับร้อนกูรับมาเกิน10อยู่แล้วลูกนะตอนนี้ได้ไหมได้ไหมมีไหม1 9 1 2 3 4 5 6 7 มีวันแม่มันเลยนี่แหละเฮ้ยไหนรวมได้มั้งอ่ะอะไรรวมอะไรจะรวมอะไรอ่ะรู้ไหมเฮ้ยไม่มีถ้วยนี่ถ้วยเล็กเหรอแยกไม่เหมือนชามานี่ไงเดี๋ยวเฮ้ยผมว่าต้องเรียนดีแล้วบอกแม่เพื่อนไม่จานนี่ไม่เสร็จโอ้โหนี่แต่งกินหมดเลยถ้าเสร็จพี่บอลถ้าเสร็จได้อยากกินน้ำจิ้มเจ้าไหนเนี่ยนี่เราเที่ยวว่าเฮ้ยเที่ยวมี2คนเหรอแม่ฮะเดียวเหรอไม่เลยนะไม่เข้าเฮ้ยถ่ายคลิปหน่อยดีกว่าแล้วถ่ายเป็นรูปแบบเพื่อนดูเอาเนี่ยใครยังไม่ได้น้ำนายเอาน้ำเขียวเดี๋ยวน้ำเลยน้ำเลยเฮ้ยนี่แหละ เดี๋ยวแม่นี่ไม่กินนะครับกินเลยกินโค้กไปก่อนแล้วกันแม่ตั้งตรงไหนวะผมตั้งที่นี่เบลนี่อยู่ไหนครับผมระยองครับระยองเดี๋ยวจานมาไหนคนที่เดี๋ยวเลยเปล่าอะไรวะนี่ไงนี่นะนี่ไปด้วยกระเป๋าอ๋อการพูดอะไรถึงคนที่ได้อย่างครับเดี๋ยวพูดอะไรถึงคนไม่ได้มาเกียรติมากเรามาดูอาหารนะครับเฮ้ยให้แค่พูดนะเดี๋ยวต้องถึงสั่งนะครับก็ดีนี่เราซื้อมาทำเองหมดนะครับนี่ดิ้นเลยครับกุ้งนี่คือดิ้นเลยครับต้มยำอร่อยมากต้มยำอร่อยมากอันนี้เป็นหอยเชลล์ของชีสนะครับกินนี่โอ้โหอันนั้นได้จ๊ะใจหิวว่าเราไม่ได้กินแล้วโชว์ไปไหนเหรอเดี๋ยวจะมีรอบหนึ่งไปไหนครับไปนั่งเล่นนั่งไม่ได้ก็นะเราต้องนั่งแต่ว่าไอ้แก่เราเล่นกันมาอะไรนะปิดหน้านี่แหละไอ้บอลคนติดตามเราต่อไป3 ปีมีข้อมูลมาเป็นให้มาเล่นเกมของต้นปีเลยว่ะเฮียแบบนี้พร้อมข้าวเฮ้ยที่มันอยู่ตรงนี้ดิวะไหนอร่อยมากนี่ที่แมนดิเวอร์วะเนี่ยที่แมนดินี่บอกว่าเด็ดๆไหนวะอันนี้มันกรอบหมูอันเนี้ยเจ๊ตักทำยังไงเจ๊ตักอ่ะไม่น่าเลยวะ ทำไมมันเหลือถ้วยเดียวหน้าไม่ค่อยอร่อยนี่แปลกๆอ่ะอันนั้นน่ะอร่อยได้ยังได้มันมีถ้วย ได้เลย หมดแล้วต้องรอสดเบอร์เลยนี่ไงเออโหเบลแม่งมีไว้หายใจเลยกุ้งเด้งๆอ่ะเฮ้ยถือมากหอยนี่ถือมากเอาอะไรวะไม่เดี๋ยวบนเอา เตาเลยตักนี่อย่างนี้เว้ยเรื่องอะไรดูไปตั้งแต่เขาที่นี่อะไรเดี๋ยวเอาอันนี้มาให้อะไรอ่ะตัดจิ้มอะไรทำไม่ได้หรอ